อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Spicy TV นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ MC Snow นะครับผมMC Snow เป็นเซิร์ฟ My C นะครับผมเรามาเล่นกันเลยนะครับผมไม่ได้เล่นนะกึ่งโปรโมทนะครับผมอุ้ยทำไมคอมันเป็นงั้นล่ะคอคอมันเป็นแล้วโอเคตอนแรกเราจะให้ดู Ambulance ก่อนนะครับ Ambulance โอเค Ambulance คงไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีอะไรมาก ชาวบ้านยังไม่มีอะไรนะครับผมแอดมินยังไม่ได้ปรับค่าอะไรของมันนะครับผมคือตอนนี้ก็เล่นพังๆกันไปก่อนนะครับผมเปิดจริงแล้วนะแต่ยังไม่ได้เบต้าไปแล้วแต่เปิดจริงแล้วจริงๆนะวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละติดตามเราได้ที่หน้าเพจนะครับผมจะใส่เพจให้เขาด้วยแล้วกันโอเคนะครับผมเราค่อยๆพัฒนาไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับผมไต่เป็นคุกครับคุกเป็นข้อหานานยาว5 นาทีนะครับห้องขังนี่ห้องขังที่2ไอ้ห้องขังที่3 1 และ 2อันนี้และ3ครับผมอันนี้ไม่ห้องขังที่4อันนี้5เอ้ย4ไหน5ล่ะมา6เลยเหรอแล้วก็อันนี้6นี่ก็6ดีเหมือนกันอ๋อต่อไประบบแคนนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บระบบแคนเดี๋ยวโอเคฮะระบบแคนเป็นคำสั่งแคนนะครับผมคำสั่งแคนสร้างแคนครับผมแคนเชงนะครับผมอ่าแคนเชงเนี่ยมันเปลี่ยนแคนช่างแม่งนะ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไม่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับผมอ่าอ่าสร้างแคนชื่อแล้วก็ตามด้วยชื่อของแคนคุณนะครับผมนี่ยุบหัวแคนยุบแคนนะครับผมหรือเรียกก็คือหัวแคนเท่านั้นนะจะพิมพ์คำสั่งนี้ได้ต่อไปออกจากแคนนะครับผมคือออกจากแคนยังไงดีคือพูดไม่ถูกคือสมาชิกคนในแคนนะครับผมมีสิทธิ์พิมพ์คำสั่งนี้นะครับผมคือออกจากแคนไปเลยนะครับผมแล้วก็ชวนคนเข้าแคนตามด้วยชื่อนะครับผมประวัติประวัติแคนนะครับผมแคนเต็มได้ประมาณ25 คนนะคือเต็ม25 คนนะฮะการที่จะสร้างแคนคือ500 GC นะครับผมคือ50 to เท่ากับ500คำอีก500 GC นะครับผมปึ๊บต่อไปสีแคนใช้ได้สีเดียวนะครับผมคือคนที่มันชื่อตามหัวแคนนะครับผมคือเนี่ยมันจะเป็นชื่อแบบนี้นะครับผมมึงเอาชื่อมาให้กูสิชื่อเนี่ยมันจะตามด้วยชื่อของคุณเองแล้วก็ตามด้วยชื่อด้านหน้านะครับผมคือชื่อแคนของคุณเองนะครับผมแล้วก็ตกลงการเข้าแคนและปฏิเสธการเข้าแคนนะฮะคือเตะแล้วก็เตะคนเข้าแคนนะครับผมมันจะชวนก่อนแล้วค่อย accept กับเดซเซนการได้นะครับผมไปร้านขายปืนครับผมเสียปืนนะฮะพ่อค้าปืนโอเคหมาย C ก็ต้องมี SVD แล้วก็ M107 Magnum นะครับผมแล้วก็ Baser R93 นะครับผมVSS นะครับผมนี่ใช้กระสุน SVD ก็ SVD นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยอันนี้ผมใช้ตัวผมใช้ Resource Pack ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับผมหรือตัวเกมก็ได้เหมือนกันต่อไปไซก้าและมอสเบิร์กนะครับใช้กระสุนประมาณนี้เลยนะครับมาดูได้นะครับผมแล้วก็ P90 ถือว่าเป็นปืนที่ตรงผมชอบเลยนะปืนหนึ่งนะใช้ได้เลยแล้วก็ทาโบแล้วก็ซิกทาโบซิกM4 เซมิKM มาซาดะ FN สกา CQC MP5 G364 นะครับผมกระสุนก็ใช้ประมาณนี้เลยเลื่อนให้ดูดีปึ๊บก็ปืนเล็กนะครับผมปืนเล็กที่นี่ก็เป็น B92 แล้วก็ Desert Eagle BR93 Colt Anaconda คือลูกโม่งนั่นแหละครับผมแล้วก็1911นะครับผมกระสุนก็ประมาณนี้เลยก็ของแรของเซิร์ฟนี้นะครับผมAW M107 แล้วก็ VSS
นะครับผมอย่าบอกว่ามันแรจริงๆแล้วสิ่งที่แรกว่าไอ้พวกนี้นะคือพวกปืนนะคือกระสุนครับผมกระสุนนี่หายากมากครับผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ยกว่าจะหาได้ก็นานอยู่นะครับผมต่อไปซุ้มอุ้ย เอาเป็นว่าอันนี้ผมไม่ได้หานะคือผมหาได้ผมไม่ได้หาได้นะผมคือมีคนหามาให้ประมาณนี้นะผมกล่อง Ender Shade ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบหาปืนอย่างไรงี้ผมอันนี้ของคนอื่นหาให้ผมนะผมไม่ได้หาเองนะประมาณนี้นะครับผมต่อไปไอเทมนะครับผมไอเทมสามารถเอาไปแลกปืนเนี่ยแลกปืน2 อันเท่ากับ F4 Semi 1 อันก็6 อันเท่ากับมาสดาFN สกาเท่ากับ7 อันนะครับผมทาโบ9 อันไอเทม9 อันก็ทาโบอันหนึ่งแล้วก็10 อันซิกอันหนึ่งนะครับผมสามารถแลกชุดปุ๊บชุดโซ่นะชุด2 อันนะครับผมไม่จะบอกคนชอบพูดนะว่าชุดบางคนยังไม่รู้นะครับว่าชุดโซ่กับชุดเหล็กอันไหนดีกว่ากันบางคนนะแต่จริงๆแล้วชุดเหล็กดีกว่าชุดโซ่นะครับผมปุ๊บต่อไปผู้บังคับบัญชาการแลกสไนนะครับผมนี่ฮะไอเทม SVD นะครับผม20 อันตอนนี้ยังไม่มีแลก SVD VSS อะไรประมาณนี้นะผมจะเย็นๆหน่อยอันนี้ไม่มีอะไรนะนี่ไม่มีอะไรผมดูหลายรอบแล้วมันไม่มีหาอะไรเลยต่อไปค่าชาวบ้านนะโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเสียงหน่อยมันรบกวนหูผมนะครับผมอันนี้ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะผมปุ๊บอันนี้ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับผมต่อไปคงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมส่วนป้ายตรงนี้คือบอกวิธีการเล่นนะครับผมผมบอกแค่ทิปพอนะมันก็ต้องหาปืนอันนี้เกี่ยวกับหาปืนเอาชีวิตรอดน้ำอะไรอย่างนี้นะครับผมตาของตกแน่นอนครับไมซีเซิร์ฟเล่นยิงกันแน่นอนแอร์ดรอปคือสิ่งที่แอดมินจะทำขึ้นเอาไว้นะครับผมแต่แอร์ดรอปเนี่ยเขาจะบอกพิกัดมาให้-200-300อะไรอย่างนี้ก็รีบๆไปนะครับผมคนแม่งเยอะจริงๆซอมบี้นี่แหละครับทุกคนที่เขาตายไปแล้วอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเลื่อนรถถึงหิวน้ำต้องอยู่ดีๆหายไปเฉยเลยอะไรวะต่อไปทริปการเข้าเมืองใหญ่เสี่ยงต่อการเจอคนฆ่ามากกว่าปลาแสดงว่าแอดมินอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับผมเอ้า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 หายได้ไงแอดมินอยู่เนี่ยช่างแม่งกิจกรรมกิจกรรมยิงแอดมินมีโอกาสได้สไนมาฟรีโอ้ยแอดมินต่อไปที่ผมจะบอกอีกทริปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมไปเอาปืนมาให้ดูก่อนแล้วกันปึ๊บสักปืนหนึ่งสักกระบอกหนึ่งนะครับผมการที่จะยิงปืนเนี่ยบางคนชอบยิงกดค้างครับผมมันจะได้ช้าเนี่ยยิงเนี่ยทิปในการเล่นยิงแล้วกดคลิกขวาอย่าค้างนะอย่ากดรัวๆดีกว่าเนี่ยมันจะได้รัวนะครับผมทริปในการใช้ปืนนะครับผมจริงๆอันนี้ผมไม่ได้รู้จักกันนะเรียนรู้จากตัวเองนะครับผมอันนี้ก็เซฟโซนนะครับผมเซฟโซนปึ๊บจดกันด้วยนะครับผมเผื่อเราลงแคนอย่างเงี้ยเราลืมนะครับผมจดกันด้วยจดนี่ฮะจดเซฟโซน1เซฟโซน2เซฟโซนสมอลเซฟโซนนะครับผมต่อไปก็โอเคปึ๊บเซฟโซน1นะครับผมประมาณนี้นะไปเซฟโซนนะครับนี่ฮะคือกลับเซฟโซนเมื่อกี้ใครแสดงมันกลับเซฟโซนนะนี่ครับปึ๊บเซฟโซนใหม่นะฮะเซฟโซนจุดที่2เนี่ยเซฟโซนเซฟโซน2ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับแต่พอมีที่เก็บปืนให้เราเก็บปืนได้นะครับผม
ต่อไปไม่ใช่ ป้ายอยู่นี่นะครับผมวิ่ง go to spawn วิ่งไปใหม่แบะกดป้ายนะครับผมคลิกเล่นนะฮะต่อไป small safe zone นะครับผมดูได้เลยนี่ครับผม small safe zone คนเยอะนะครับผมเพราะเป็นมีเมืองอยู่ตรงนู้นนะครับผมมีเมืองใหญ่อยู่ตรงนู้น โอ้โหโอ้โหโอ้ไอพวกดักเซฟโซนนี่เองนะครับผมนี่ป้ายอยู่ตรงนี้นะครับอึ๊บต่อไปอะไรอีกอะปึ๊บบอกต่อไปที่ PVP ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะเข้าไปดูได้เลยเป็นที่ที่แบบสู้กันนะครับผมไม่มีใครเท่าไหร่นะครับผมเพราะยังไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่รู้กันเลยนะครับว่ามีนะปึ๊บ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 ก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะข้างบนก็ไม่มีอะไรนะผมเคยขึ้นไปดูแล้วมันให้กลับสปาวนะครับผมกลับสปาวมันกลับอย่างนี้เลยแล้วกันกลับอย่างนี้เลยแล้วกันตีปืนด้วยกลับแม่งอย่างนี้เลยแล้วกัน2 หลอดตายนะครับผมกลายแล้วตื่นเกิดใหม่ให้เลยต่อไปเป็นเรื่องของเลเวลนะฮะของด้านซ้ายของชื่อนะครับผมนี่ฮะเลเวล4ของผมเลเวล4แคนอีพิกนะฮะแล้วก็นี่ฮะคนนี้เลเวล9โอ้เหมือนปั๊มเลย สุดยอดโอ้ยแม่งเลเวลเยอะมากเลยแล้วผมเลเวล4เองนะครับผมการที่จะขึ้นเลเวลนะครับคือใช้มีดตีหรือว่าใช้อาวุธที่ประชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมเหมือนเราใช้ดาบอย่างเงี้ยตีนะครับโอเคใช้ดาบตีเลเวลแล้วเลเวลทำอะไรได้ล่ะเลเวลคือเลเวลเยอะยิ่งเราเลเวลเยอะนะครับยิ่งเราดูหน้าเกรงขามนะครับผมคือคนเห็นก็อุ้ยพี่คนนี้แม่งเลเวล9เลเวล10เลเวล11เลเวล7โอ้โหน่ากลัวนะครับบางคนต่อไปเรียบายเรื่องกล่องนะครับผมกล่องไม่ใช่แอดดอปนะกล่องธรรมดานะครับผมกล่องตามเมืองนะครับผมกล่องมันจะมีกล่องโรมีเดียมแรแล้วก็เอ็กซ์ตรีมแรนะครับผมเอ็กซ์ตรีมแรนี่เป็นกล่องที่หายากนะหาการเปิดครั้งหนึ่งนี้ต้องรอ2 ชั่วโมงคือเปิด2 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเหมือนเปิด2 ชั่วโมงแล้วมันจะยังไงคือเปิด2 ชั่วโมงใช่ไหมคือเปิดไปครั้งหนึ่งเราอีก2 ชั่วโมงเราถึงจะเปิดได้อีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ลองมาด้วยกล่องแรนี่เป็นกล่องที่เปิดครั้งหนึ่งรอ1 ชั่วโมงนะครับผมส่วนกล่องมีเดียมเป็นกล่องที่รอ30 นาทีเปิดได้1 ครั้งเปิด1 ครั้งแล้วก็รออีก30 นาทีเปิดได้1 ครั้งนะครับส่วนกล่องโรประมาณ10 นาทีนะครับผมมันจะมีโลซัดด้วยเหมือนกันผมลืมบอกโลซัดโลซีนะฮะโลซัดอะไรสักอย่างจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเป็นโลซัดรอประมาณ20 นาทีนะครับผมจะเปิดได้อีกรอบหนึ่งแล้วเมืองมันก็ไม่ได้แบบเล็กนะมันก็กว้างอยู่นี่กำลังทำแมปใหม่นะเห็นแอดมินบอกนะครับผมโอ้เมืองนี่สวยมากครับคือเขาเอาแมปแบบสวยมากเขาทำยังไงก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมคงไม่มีอะไรนั้นนะครับผมใครอยากเล่นก็เอาเดี๋ยวผมเอาdescription มาให้และดีซับแพ็กของเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวเกมด้วยโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม